สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเทคด็อกครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่จริงๆก็ทำบ่อยๆนะครับปัญหาของหลายๆองค์กรก็ต้องบอกพวกเราว่าหนึ่งเลยนะครับในหน้างานจริงในความเป็นจริงของโลกความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเสกสรรปั้นแต่งอะไรก็ตามเนี่ยในเชิงของเซิร์ฟเวอร์ซิสเต็มนะครับหรือเทคโนโลยีเนี่ยเอาของใหม่ๆมาใช้งานนะครับแล้วของที่มีในการใช้งานในองค์กรเราเนี่ยในองค์กรของลูกค้าเองเนี่ยหลายๆที่อันที่หนึ่งเลยนะครับเราอาจจะมองว่าการจัดการ IT เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องหนึ่งอุปกรณ์ IT จะต้องใหม่เสมอสองมันจะต้องอยู่ในการรับประกันเสมอก็คือต่อประกันของอุปกรณ์เพื่อที่จะอย่างน้อยแล้วเนี่ยอุปกรณ์มีปัญหาสามารถโทรแจ้งเคลมได้ถูกไหมครับอันนั้นคือจินตนาการแต่โลกความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นครับโลกความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะว่าโลกความเป็นจริงก็คือหลายองค์กรมากและองค์กรที่ผมไปเจอเนี่ยนะครับอาจจะชื่อองค์กรไม่ได้นะครับสิ่งหนึ่งที่เขาสั่งสมมานานนั่นก็คือองค์กรเขาเองก็ไปคลาวด์นะครับมีแอปพลิเคชันหลายแอปพลิเคชันเนี่ยไปคลาวด์แต่ต่อให้ไปคลาวด์นะครับงานในเชิง Legacy ที่เขารันโรงงานของเขาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันจำนวนมหาศาลเลยมันไม่สามารถที่จะขึ้นไปคลาวด์ได้มันก็ยังรันอยู่ on premise แต่พอผู้บริหารเองเนี่ยนะครับมองว่ามันจะต้องไปคลาวด์มันอาจจะมีบางส่วนที่ไปคลาวด์แต่บอกเลยนะครับซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่อยู่หน้างานที่หน้าโรงงานนั้นๆจำนวน80%แล้วกันของโรงงานที่ผมไปเจอนะครับ107ย่านน้ำเนี่ยมันมีโปรแกรมที่เขาใช้เฉพาะในการบริหารงานในโรงงานนั้นๆนะครับบางทีมันขึ้นอยู่กับเครื่องจักรรุ่นของเครื่องจักรมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างเครื่องจักรนี่ใช่เลย2มันขึ้นอยู่กับว่าซอฟต์แวร์ที่เขาใช้งานนั้นเนี่ยที่คุมเครื่องจักรมันอาจจะไม่สามารถที่จะไปอยู่บนคลาวด์ได้มันจะต้องรัน Windows Server หรือบางทีเนี่ยมันจะต้องรันบน Windows เวอร์ชันเก่าๆด้วยซ้ำนะครับหรือนะครับในช่วงที่เขา build code เขา compile code มามันยึดติดกับนะครับมันยึดติดกับอะไรนะ IP address นะครับซอฟต์แวร์พวกนี้มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยน IP address ของเครื่องได้ด้วยซ้ำนะถ้าจะว่าไปเปลี่ยนชื่ออาจจะได้แต่ IP address ไม่ได้เพราะว่าเขา compile ซอฟต์แวร์นั้นๆที่มันยึดติดกับเครื่องจักรหรือลายผลิตหรือเรื่องต่างที่เขาใช้งานกันอยู่เนี่ยมาเนี่ยนะครับมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อ้าวแล้วทำไมเขาไม่ใช้ DNS name นั่นนี่คำถามที่พวกเราถามในหัวใช่ไหมสลัตะใช่ไหมพี่ต้องบอกเลยว่าบอกเลยจินตนาการของคุณเนี่ยมันดีแต่หน้างานความเป็นจริงเขาต้องแก้ไขปัญหาหน้างานมันไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้สิคือความท้าทายที่แท้จริงนะครับวันนี้ที่ผมไปเจอลูกค้าเนี่ยผมอยากจะเปิดคลิปให้พวกเราฟังว่าเดี๋ยวไปเจอลูกค้ามานะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังวันนี้มาพบลูกค้านะครับมาพบลูกค้าเรื่องอะไรก็เรื่องระบบอินฟราสตรัคเจอร์นี่แหละครับที่ระบบของลูกค้านี่มันเก่ามากนะครับมันเก่ามากพอเก่ามากเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มันก็เจอปัญหาครับว่าของใหม่ผสมของเก่าใช่ไหมครับของใหม่ผสมของเก่าอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเปิดคลิปให้ฟังนะครับในบรรยากาศที่ผมได้อัดคลิปให้พวกเราฟังบางอันก็ต่อประกันบางอันก็ไม่ต่อประกันทีนี้เนี่ยพอถึงจุดวิกฤตก็คือข้อมูลมันก็สำคัญอยู่แล้วระบบมันสำคัญนะครับพอมันเก่ามันเริ่มเกิดอาการเสียให้เห็นเริ่มเกิดอาการเสียให้เห็นในเชิงของการจัดการระบบจะซื้อใหม่เลยก็ลงทุนเยอะเหมือนกันแต่การลงทุนเนี่ยมันจำเป็นใช่ไหมก่อนที่จะลงทุนมันไม่ใช่ว่าเอาของมาแล้วมันจบดังนั้นเนี่ยการซื้อหรือการเปลี่ยนแปลงระบบแบบนี้ครับที่ผมเองก็ทำให้ลูกค้าบ่อยๆลูกค้าก็รู้จักผมดีนะก็เลยเชิญมาคุยกันครับการที่จะซื้อของเนี่ยโดยที่ไม่ได้เข้าใจระบบว่ามันจะจัดการอย่างไรเมื่อจัดการแล้วระบบใหม่เนี่ยมันอยู่บนส่วนใหม่
ร์ใหม่ซิสเต็มใหม่แล้วมันจะเป็นยังไงซีนาริโอของการที่จะเปลี่ยนแปลงระบบจากอุปกรณ์เดิมนะครับจากอุปกรณ์เดิมนะด้วยนะครับหรืออุปกรณ์ใหม่บางส่วนหรืออาจเป็นอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดถ้าใหม่ทั้งหมดมันก็อาจจะง่ายแต่ในเคสนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเคสนี้ไม่ใช่อย่างนั้นโมเดลในการที่จะซื้อใหม่ 100% ไม่ใช่นะครับเพราะว่าจะต้องคิดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายงบประมาณต้นทุนต่างๆที่ต้องใช้มาแล้วผมก็จะมาดูว่า System Infrastructure เดิมซึ่งเป็น Virtualization เนี่ยนะครับซึ่งเบื้องหลังเองเนี่ยแน่นอนว่ามีSANมีSAN Switch นะครับมี Recent Virtualization VMware มี Workload ปริมาณอย่างไรแล้ววิธีการที่จะไปสู่ระบบใหม่มันจะต้องทำยังไงนะเพื่อที่จะคิด Solution ในการที่จะ Transition ระบบแบบเดิมซึ่งเกิดปัญหาอยู่สู่ระบบใหม่ที่มันดีกว่าลงทุนน้อยกว่าด้วยนะครับและอย่างที่ใช้ของเก่าด้วยของใหม่ด้วยบางส่วนนะครับแล้วก็ระบบเองเวลาเราทำงานมันยังมี performance ที่ดีอันนี้คืองานที่มาคุยนะก็อยู่ในโซนนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องบอกพวกเราว่าเล่าให้ฟังทำไมก็มันเป็นเรื่องที่หลายๆองค์กรประสบปัญหาผมเองก็ได้ช่วยลูกค้าจำนวนมากเคสนี้ก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสได้เข้ามาทำงานก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังนะครับเอามาเล่าให้พวกเราฟังแต่วันนี้ก็มาถึงลูกค้านะครับจะเห็นหน้าบานๆของผมหน่อยนิดนึงโทษทีนะมานะครับก็กำลังทำเรื่องเข้าไปนะครับก็อยากจะบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่าในเคสที่ผมมาเจอลูกค้านะครับในวันนี้นะในวันนี้แหละวันที่11นี่แหละครับตอน 10 โมงเนี่ยก็คือมารับฟังก่อนเพราะผมบอกลูกค้าว่าลูกค้าแจ้งผมว่าคุณลักษ์ครับผมจะทำการสอบถามหน่อยว่าผมจะซื้อ storage ใหม่มาแทนอันเดิมนั่นนู่นนี่นะครับเพื่อที่แก้ปัญหาตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าจากที่ผมเคยมีข้อมูลของลูกค้าเองนะครับจากที่เคยปรึกษาหารือกันเนี่ยผมมองเลยนะว่าการซื้อ storage ใหม่มาแค่เอาฮาร์ดแวร์มาแล้วเนี่ยมาแทนอันเดิมที่มันมีปัญหาอยู่นะครับผมคิดว่ามันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีและคุ้มค่านะครับของเดิมสภาพแวดล้อมเดิมที่ลูกค้ามีก็ต้องบอกพวกเรากันว่าอันที่หนึ่งเลยนะครับอันที่หนึ่งเลยคือ storage ไม่ได้มี MA แล้วมีบางตัวที่มี MA แต่ตัวที่มีปัญหาและให้บริการข้อมูลอยู่สำคัญเหมือนกันมีปัญหาหลายรอบจนกระทั่งเข้าสู่เซฟโหมดก็คือออฟไลน์นั่นแหละ Data มันออฟไลน์นะครับแล้วก็ System Infrastructure เดิมมีทั้งเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์เก่านะครับดังนั้นเนี่ยการซื้อ Storage ใหม่ไปจิ้มกับของเดิมด้วยที่ว่าของเดิมเนี่ยมันมีอายุเก่าแก่มากที่จะมาเชื่อมต่อของใหม่มันก็ดูเหมือนกับว่าซื้อของใหม่ไปมันก็ไม่จบดังนั้นเนี่ยถ้าในเชิงกลยุทธ์การบริหารการ IT ถ้าเราจะต้อง change ระบบแล้วนะครับถ้าเราเทียบค่าใช้จ่ายของเดิมที่จะต้องซ่อมแซมมันหรือต้องต่อ MA มันก็หลายตังค์ไอ้เงินที่มันหลายตังค์ตรงนั้นเนี่ยเรามาดูไหมว่าระบบใหม่เองเนี่ยถ้าเราซื้อฮาร์ดแวร์ใหม่บนอย่างน้อยตัวงบประมาณเนี่ยมันใกล้เคียงกับที่ต้องต่อ MA นั่นนี่ที่เขากำลังแก้ปัญหาเนี่ยของใหม่มันเท่าไหร่และของใหม่มันเท่าไหร่ในเชิงที่ว่าเนี่ยเปรียบเทียบกับ Apple กับ Apple ว่าเอาของมาทดแทนเป็นวิธีที่ผมก็ไม่แนะนำเพราะมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีและถูกทางคุณค่าที่เกิดขึ้นกับเงินที่จ่ายไปก็น้อยดังนั้นสิ่งที่ผมให้ความสนใจและผมก็ต้องบอกให้เขาเตรียมข้อมูลคือขอข้อมูลหน่อยว่าระบบปัจจุบันของลูกค้าเองเนี่ยมีการเชื่อมต่อแบบไหนบ้างมีฮาร์ดแวร์ไหนเก่าใหม่ทรัพยากรมีอะไรบ้างนะครับพอไปรับฟังนะครับลูกค้าก็พรีเซนต์ให้ผมฟังนะพอพรีเซนต์นะครับเราก็เสร็จปุ๊บผมฟังเรียบร้อยลูกค้าก็ถามว่าคุณลักษ์ครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วทำอย่างไรดีในแง่ของการที่จะปรับปรุงระบบใหม่นะครับผมก็บอกเลยว่าถ้าจะต้องจัดการของเดิมแล้วเอาฮาร์ดแวร์ใหม่ storage บางอย่างมาเพิ่มนะครับภายใต้สถานการณ์อย่างนี้
เอาเข้าจริงองค์กรก็ไม่ได้ประโยชน์ได้แค่ตัวจัดเก็บข้อมูลที่เพิ่มแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องของโซลูชันแล้วมันเป็นเรื่องของแก้ปัญหาโดยเอาฮาร์ดแวร์มาเปลี่ยนดังนั้นแนวทางในการแนะนำของผมคือจะต้องดูก่อนนะว่าระบบโปรดักชันทุกวันนี้ที่มันรันอยู่ซึ่งมันใช้ทรัพยากรอย่างไรเนี่ยเขาเรียกว่า demand management ผมต้องเข้าไป involve เรื่อง capacity กับ demand กับเคสนี้นะครับซึ่งจากการที่คุยกันเบื้องต้นนะครับก็ได้ข้อมูลมาไอ้ข้อมูลตรงนี้แหละสำคัญที่จะเป็นตัวตัดสินใจและบ่งชี้ว่าเราจะดีไซน์ระบบใหม่แล้วระบบใหม่เนี่ยควรจะทำอย่างไรนะครับผมก็ชี้ว่าควรจะมีระบบใหม่ขึ้นมาโดยเอาฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่เดิมนั่นแหละบางส่วนมาเป็นส่วนประกอบแล้วก็ทำการ migration system ที่สำคัญมาก่อนเพื่อมาอยู่ระบบใหม่นะครับดังนั้นในโปรเจกต์หรืองานนี้มันจะต้องมีแน่นอนของใหม่บวกของเดิมมาผนวกกับของใหม่เป็นอีก system นะครับและก่อนที่จะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องจัดสรรเรื่องการบาลานซ์เรื่องการใช้ทรัพยากรเดิมที่มีอยู่เพราะเราต้องเอาฮาร์ดแวร์เดิมมาแล้วก็อาจจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่ผมจะต้องเตรียมจัดการต่างๆไว้เพื่อซัพพอร์ตงานตรงนี้ด้วยและท้ายที่สุดในโซลูชันนี้เองเนี่ยมันก็คงจะต้องสำคัญคือการ implementation มันไม่ใช่เรื่องเอาฮาร์ดแวร์มานะครับถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนั่นแหละแต่ในเชิงประสบการณ์เรามีแล้วก็ทำได้อยู่แล้วก็ให้คำแนะนำไปและท้ายที่สุดเองเนี่ยแทนที่เขาจะต้องมาต่อ MA กับอะไรซื้อสแปร์พาร์ทอะไรบางอย่างหลายตังค์อยู่นะครับถ้าซื้อของใหม่บวกกับบางส่วนนะไม่ใช่ทั้งหมดบางส่วนซึ่งเอาของเดิมที่มี integrated ด้วยบวกวิธีการลูกค้าก็จะได้โซลูชันที่ finally แล้วเนี่ยหนึ่งเลยในแง่ของความสบายใจของอุปกรณ์ในแง่ของความสบายใจของดีไซน์ที่เขามีข้อจำกัดกับระบบเดิมที่ access นั่นโน่นนี่ไม่ได้ไม่เข้าใจไม่ต่างๆระบบใหม่จากองค์ความรู้ที่ผมมี implement ให้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้นะครับ IT เขาก็จะ IT ของลูกค้าผมก็จะเข้าใจระบบพวกนี้ไปด้วยกันกับผมเขาก็จะพึ่งพาตนเองได้เกือบ 100% บางส่วนเขาอาจจะพึ่งพาเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรามีเรื่องบริการหลังการขายอยู่แล้วนะครับไอ้เคสนี้เล่าให้ฟังทำไมเล่าให้ฟังเพราะว่าหลายๆองค์กรนะครับมันก็มีซีนาริโอแบบนี้มันไม่ได้บิสมาลาว่าซื้อใหม่ยกชุดนั่นโน่นนี่ต่างมันไม่ได้มีหรอกหน้างานจริงๆบอกเลยแลนแคนกว่านั้นเยอะนะครับมีข้อจำกัดกว่านั้นเยอะนะครับต่อให้องค์กรมีตังค์เยอะไม่ได้หมายความว่าเขาจะจ่ายตังค์แบบไม่ยั้งคิดไม่ไตร่ตรองนะครับองค์กรแต่ละองค์กรก็มีบริบทของแต่ละองค์กรที่มันอาจจะไม่ได้สะดวกราบรื่นไปซะทุกอย่างอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ละเอาตรงนี้มาเล่าให้ฟังทำไมไฮไลท์อยู่ที่ว่าคุณดูแลระบบ IT ขององค์กรดูแล Windows Server System ดูแล Hardware System ดูแล Infra as a Service ดูแล System Infrastructure Virtualization VMware บ้าง Nutanix บ้าง VxRail บ้างหรืออะไรก็ตาม Proxmox บ้างนี่คือความรู้ในเชิง Infrastructure แต่ในเชิงเรื่องการบริหารจัดการแอปพลิเคชันเป็นสิ่งสำคัญคือคุณต้องเข้าใจเรื่อง Workload ต้องเข้าใจเรื่องพฤติกรรมของระบบหรือต้องเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของแอปพลิเคชันที่เขาใช้กันในองค์กรคุณนะครับความเข้าใจตรงนี้ดีมันจะรู้ว่ามันมีข้อจำกัดนั่นโน่นนี่ไอความรู้ตรงนี้แหละมันคือเพชรนะครับที่เราต้องเอามาเจรไนเพื่อที่จะย้ายข้อระบบไอตรงนี้ที่มันมีความคอมพลิเคทยุ่งยากซับซ้อนมีความเคลื่อนไหวช้าอุ้ยอ้ายอยู่แล้วมาจากระบบใหม่อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยบอกให้นะครับแล้วผมเองก็อย่างที่เรียนฮะว่าผมทำงานเรื่องพวกนี้มาอย่างยาวนาน20 ปีอย่างน้อยนะดังนั้นเนี่ยผมมาเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังเพื่อที่จะอย่างน้อยจะบอกว่าไม่ใช่คุณนะเจอปัญหาเรื่องที่ว่ามันมีของเก่าของใหม่เจ้านายไม่ซื้อของใหม่สักทีมีแต่ของเก่าๆกับเจ้านายซื้อของใหม่บางส่วนมีของเก่าบ้างผสมกันแต่ในฐานะเราจัดการด้านไอทีเวลามันมีปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยบางครั้งหลายรอบแรงกดดันมันมาอยู่ที่เราแล้วเราจะบริหารจัดการตรงนี้อย่างไรเราจะชงเรื่องพวกนี้ยังไง
นะครับเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงผมก็มาให้กำลังใจด้วยแหละว่าไม่ใช่แค่คุณคนเดียวถ้าคุณกำลังท้อแท้นั่นนู่นนี่เรื่องระบบ IT ของคุณแต่สาระสำคัญมันไม่ใช่เรื่องท้อแท้ก็แพ้ไปคุณจะต้องเข้าใจและจัดการมันนะครับคุณจัดการมันยังไงคุณจัดการคุณต้องให้ information การดีไซน์การอะไรต่างๆที่ถูกต้องกับคนที่เกี่ยวข้องมีส่วนได้ส่วนเสียธุรกิจในเมื่อเราทำหน้าที่ของเราด้วยสติปัญญาและประสบการณ์ของเราอย่างเต็มที่แล้วเขาไม่เอาอันนั้นก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องหาเอกสารเพื่อโปรเทคตัวเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่คุณดันไม่ทำตามที่เราบอกคุณก็ต้องโปรเทคตัวเองด้วยนะคนไอทีนะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็เป็นแพะรับบาปตลอดไม่ใช่นะครับคลิปนี้พี่รักก็ขอจบไว้แค่นี้แหละนะครับเจอกันในคลิปหน้าก็หวังว่าประสบการณ์นี้จะทำให้พวกเราเนี่ยได้ประโยชน์นะครับสวัสดีครับ